ข้อหนึ่ง pizza, พิซซ่าข้อสอง cheese, ชีสข้อสาม sweets, ลูกอมข้อสี่ vegetables, ผักข้อห้า ice cream, ไอศครีมข้อหก meat, เนื้อข้อเจ็ด cake, ขนมเค้กข้อแปด biscuits, ขนมปังกรอบข้อเก้า fruit, ผลไม้ข้อสิบ bread, ขนมปังฝากกดซับสไครบ์ด้วยนะคะ